ผู้ชม The Reporters ค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ไทม์สแควร์นะคะที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะก็แน่นอนกลับมาทำข่าวการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 78 หรือ UNGA ซึ่งจัดขึ้นที่สำนักงานใหญ่ขององค์การสหประชาชาติที่นิวยอร์กนี้นะคะการเดินทางมาครั้งนี้แน่นอนค่ะนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของไทยเป็นรัฐมนตรีคนใหม่นะคะก็ได้มาเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะและแน่นอนนี่เป็นการประชุมครั้งแรกและเป็นการเปลี่ยนชมหน้านายกรัฐมนตรีของไทยในรอบ 9 ปีที่มาประชุม UNGA นะคะจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังการมาประชุมครั้งแรกนี้จึงเป็นที่สนใจนะคะทั้งสื่อไทยและก็สื่อต่างชาตินะเราได้มาทำข่าวในครั้งนี้และวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้เข้าร่วมนะคะในการกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำที่สำคัญนะคะใน2เวทีหลักๆอย่างเช่นเวทีการประชุมว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหรือ climate change นะคะแล้วก็เวทีที่ไทยเป็นประธานนะคะในการประชุมนะคะกับอาเซียนเป็นกิจกรรมคู่ขนานเกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามถ้อยแถลงและสาระสำคัญที่มาจากการเข้าร่วมประชุมของนายกรัฐมนตรีในวันนี้เป็นวันที่2นะคะก็คือวันที่ 20 ของอเมริกานะคะก็คือ 20 กันยายนไทยนี้ก็เข้าสู่วันที่ 21 แล้วดิฉันก็มารายงานสรุปนะคะถึงข่าวที่เกิดขึ้นที่การประชุม UNGA นะคะให้กับผู้ชมโดยรีพอร์เตอร์ได้ติดตามซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มีการพบกับประธานฟีฟ่านะคะรวมถึงการหารือทวิภาคีกับผู้นำอย่างเช่นเวียดนามด้วยไปติดตามกันค่ะ Deputy Secretary General, Excellencies, I recently met with Thai farmers and learned of the devastating impacts of climate change on their livelihood. Now we need to accelerate our action. Thailand applauds the Secretary General's acceleration agenda in bringing forward net zero timeline closer to 2050, making energy transition including coal phase out by 2040 and updating NDC for 2025 with absolute emissions cuts. Thailand shares the same aspirations and will work with all stakeholders to enhance technology development, financial resources, and capacity building. At COP26, we pledged to achieve carbon neutrality by 2050. We have also raised our NDC's goal from 20% to 40% by 2030. We have been working tirelessly to transform this pledge into concrete action as evidenced in our long-term low greenhouse gas emissions development strategy. We have realigned our national energy plan, shifting the focus to energy efficiency, making a change in the transport sector, increasing EVs production, and preparing to phase out coal-generated power. With the concept of sustainable agronomy, we have transformed our agricultural practices to lower emission. Pilot projects have been proven successful and are ready to be scaled up. This has reduced climate change vulnerability and enhanced farmers' well-being nationwide. Since taking office, my government wasted no time in implementing a plan to increase the share of renewable energy, implementing utility green tariff program, support the usage of solar roof and net metering to incentivize the production of clean energy. Thailand is determined to increase green area to cover 55% of total land area by 2037. We are proactively adopting green finance mechanism. We have raised $12.5 billion through the issuance of sustainability bond to fund multiple sustainability projects. Soon, we will issue sustainability-linked bonds to stimulate the growth of green bond market, ensuring organizations are incentivized to achieve SDGs.
Climate change is a top priority for my administration. We have established the Department of Climate Change and Environment to respond to the adverse effects of climate change. And to implement our commitments, soon we will pass the Climate Change Act to regulate mandatory greenhouse gas emissions. Thailand is doing our utmost to overcome this crisis. In partnering with all our friends, I insist that the time to act is now. Thank you. ภารกิจวันที่ 2 ของนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำว่าด้วยการดำเนินการสภาพภูมิอากาศหรือ Climate Ambition Summit ในโอกาสเข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 78 หรือ UNGA นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกถือเป็นปัญหาเร่งด่วนและร้ายแรงในปัจจุบันซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมาได้มีโอกาสพบปะเกษตรกรของประเทศไทยรับทราบผลกระทบโดยตรงโดยไทยชื่นชมวาระเร่งด่วนของเลขาธิการสหประชาชาติที่ได้สนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero ให้ใกล้เคียงกับปี 2050 มากที่สุดพร้อมนำเสนอแผนการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานรวมถึงการเลิกใช้ถ่านหินภายในปี 2040 และเตรียมการสนับสนุนการมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนดขึ้นในฉบับปรับปรุงหรือ National Determined Contribution NDC ฉบับปี ค.ศ. 2025 ซึ่งต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ทั้งหมดนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ UNFCCC-COP ครั้งที่ 26 ซึ่งไทยได้ให้คำมั่นไว้ว่าจะมุ่งมั่นในการบรรลุเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศเพื่อให้เป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2050 และจะเพิ่มเป้าหมายสนับสนุนอันมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนดขึ้นจาก 20% เป็น 40% ภายในปี 2030 ซึ่งมีการดำเนินการที่มีผลเป็นรูปธรรมแล้ว นอกจากนี้รัฐบาลยังใช้เป้าหมายนี้ในการร่างแผนพลังงานแห่งชาติขึ้นใหม่โดยมุ่งเน้นไปที่ประสิทธิภาพและไทยได้ดำเนินการโครงการนำร่องโดยใช้แนวคิดจากเกษตรกรรมยั่งยืนลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประสบความสำเร็จและก็ต่อยอดในโครงการนี้ค่ะแล้วก็รัฐบาลกำหนดหลักเกณฑ์อัตราค่าบริการไฟฟ้าสีเขียวสนับสนุนการใช้โซล่ารูฟท็อปและการวัดไฟฟ้าแบบสุทธิเพื่อจูงใจการผลิตพลังงานสะอาดซึ่งประเทศไทยตั้งเป้าที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ครอบคลุม 55% ของพื้นที่ทั้งหมดภายในปี 2037 นอกจากนี้ประเทศไทยยังได้ส่งเสริมกลไกการเงินสีเขียวหรือ Green Finance อย่างแข็งขันผ่านการออกพันธบัตรเพื่อความยั่งยืนซึ่งปัจจุบันสามารถระดมเงินได้ในจำนวน 12.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐผ่านกลไกนี้ไทยจะออกพันธบัตรเชื่อมโยงกับความยั่งยืนและกระตุ้นการเติบโตของพันธบัตรสีเขียวเพื่อให้มั่นใจว่าองค์กรต่างๆจะได้รับแรงจูงใจในการบรรลุเป้าหมาย SDG นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกซึ่งล่าสุดได้มีการจัดตั้งกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเพื่อตอบสนองต่อผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะและเพื่อดำเนินการตามพันธกรณีที่เพิ่มขึ้นและรัฐบาลจะผลักดันพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศภูมิอากาศเพื่อควบคุมการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบบังคับเพื่อสร้างความสามารถในการปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศให้แก่ทุกภาคส่วนและเน้นย้ำว่าการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกประเทศทั่วโลกซึ่งไทยยังคงเร่งดำเนินการต่อเนื่องพร้อมมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ที่จะบรรลุเป้าหมายและเอาชนะวิกฤตในครั้งนี้นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้นำเสนอในเวทีการระดมทุนเพื่อการพัฒนา Financing for Development FFD ในการประชุมระดับผู้นำซึ่งมีการพูดคุยถึงการพัฒนาทางด้านของการเงินในการระดมทุนเพื่อพัฒนาในทุกมิติและสนับสนุนการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Special thanks to the co-organizers for their continued commitment to advance the Sustainable Development Agenda. Sustainable development is not only a policy goal of my government, it is one of our key national priorities to promote a thriving economy. We aim to achieve this while preserving natural resources and ensure that no one is left behind. At the international level,
Thailand will continue to play an active role on the ASEAN Coordinator for Sustainable Development Cooperation in fostering a more sustainable and resilient future. At this halfway point to 2030, we need to accelerate our action to tackle multiple challenges such as the climate crisis and deepening inequalities while pursuing the SDGs. The global goals are not just milestones, but lifelines for millions on this planet. Excellencies, ladies and gentlemen, the road ahead will require perseverance. For Asian financial constraints, technological gaps, and social disparities are but a few stumbling blocks we must navigate. Within this context, regional and international cooperation that forms the bedrock of effective multilateralism is our guiding light. ASEAN's collective efforts are vital to transform challenges into opportunities. Looking ahead to the ASEAN Community Vision 2045, let me offer some thoughts on the way forward. First, we need to ensure that our economic growth is sustainable, inclusive, and in line with global efforts to address the impact of climate change. The ASEAN region, like the rest of the world, is falling behind in climate actions. Thailand will proactively work with ASEAN colleagues to develop an ASEAN Green Agenda as the key pillar of our sustainable economic development. Second, we should create a robust foundation for greener industries. Thailand is working hard to increase the share of renewable energy within the country, as well as attract investment from green industries into the region. We stand ready to work with Asian colleagues and external partners toward initiatives that promote smart agriculture, expedite energy transition, pursue carbon neutrality, and promote green finance. This will not only sustain Asians' resilience, but also enhance the quality of life for our people. Third, ASEAN is a dynamic region that can provide a platform for innovations and technologies. This creates new opportunities for investments in relevant sectors of green economy. For example, the ASEAN EV market is expected to grow more than 32% in the next 5 years. With these abundant resources and potential, ASEAN can be a hub of sustainable manufacturing and a vital link in the global supply chain. Thailand is ready to work with ASEAN nations, share our knowledges, learning and expertise to ensure that ASEAN emerge as a key player in this area in the near future. Excellencies, ladies and gentlemen, partnerships form the cornerstone of our shared mission. Only when governments, civil society, and academia and the private sector join forces can we make real changes. I invite everyone to work with Thailand and ASEAN in advancing sustainable development, not just in words, but also in action. Sustainable development is no longer a choice we make only for ourselves. It must be a legacy we leave behind for our future generations to follow. Together, let us be the architects of a better future where our actions today serve as a beacon of hope for tomorrow. Together, we can turn this vision into reality. Thank you. นอกจากนี้ยังมีเวทีที่ไทยเป็นเจ้าภาพในการประชุมร่วมกับ UNSCLIP
สำนักเลขาธิการอาเซียนและก็ศูนย์อาเซียนในการประชุมร่วมกับประเทศอาเซียนโดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนไม่ได้เป็นเพียงแค่เป้าหมายของรัฐบาลไทยเท่านั้นแต่ยังมุ่งเน้นให้ความสำคัญในระดับภูมิภาคด้วยและมุ่งหวังที่จะยกระดับความร่วมมือของทุกประเทศเพื่อจัดการปัญหาและความท้าทายที่ได้เผชิญร่วมกันในช่วงครึ่งทางในการมุ่งไปสู่การบรรลุวาระพัฒนาที่ยั่งยืนในปี 2030 ของสหประชาชาติโดยอาเซียนเผชิญอุปสรรคทั้งเรื่องงบประมาณช่องว่างของเทคโนโลยีความแตกต่างทางสังคมซึ่งล้วนเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันโดยนายกรัฐมนตรีก็นำเสนอแนวทางด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนให้สอดคล้องกับบริบทของวิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียนในปี 2045 ด้วยโดยทุกฝ่ายจะต้องมุ่งมั่นเสริมสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่กับการพัฒนาที่ยั่งยืนและอาเซียนต้องมีโรดแมพเพื่อดำเนินการขับเคลื่อนแบบองค์รวมไปในทางเดียวกันโดยจะมีการขับเคลื่อนในการจัดทำอาเซียนกรีนอะเจนดาให้เป็นแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาคอย่างยั่งยืนและอาเซียนควรวางรากฐานอย่างแข็งแกร่งในการเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้พลังงานสะอาดมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนรวมไปถึงการส่งเสริมแนวคิดการเงินสีเขียวหรือ Green Finance เพื่อเพิ่มศักยภาพในการปรับตัวของอาเซียนและในฐานะภูมิภาคที่มีพลวัตการเจริญเติบโตสูงสิ่งที่จะเห็นได้ชัดก็คือการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของอาเซียนคาดว่าจะเติบโตมากกว่า 32% ภายในอีก 5 ปีข้างหน้าดังนั้นอาเซียนจึงอุดมไปด้วยทรัพยากรและศักยภาพซึ่งสามารถเป็นศูนย์กลางของการผลิตที่ยั่งยืนและสามารถเป็นแหล่งเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานที่ยั่งยืนซึ่งในเวทีการพูดคุยในครั้งนี้มีนายปานปรีไพฑานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรวมถึงนายจักรพลแสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและมีภาคเอกชนของไทยมาร่วมในการนำเสนอและพูดคุยแลกเปลี่ยนกับกลุ่มประเทศในอาเซียนด้วยค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ไทม์สแควร์คุณผู้ชมคะมีแหล่งท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็ยังมาเยอะแยะนะคะที่นี่ก็แน่นอนเป็นสัญลักษณ์ของนิวยอร์กดึกดื่นแบบนี้ก็ยังมีผู้คนนะคะคับข้างค่ะก็เป็นความรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจเป็นแหล่งศูนย์รวมการค้าของสหรัฐหรือว่าของนิวยอร์กดังนั้นที่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของนิวยอร์กนะคะเรามาที่นี่ตอนนี้ก็เสร็จงานแล้วก็แวะมาดูบรรยากาศแล้วก็มาทำรายงานสรุปให้กับคุณผู้ชมเดอะรีพอร์เตอร์ได้ติดตามกันนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีมีกำนันการเจ้าพวกเลขาธิการ UN รวมถึงจะมีการพบกับชุมชนไทยในสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะทัพพลเอกศรีชัยรีพอร์เตอร์รายงาน